อันนี้มันเห็นแล้วชัดแล้วครับ ใจเย็นนะใจเย็นนะเดี๋ยวเก้าอี้ให้เดี๋ยวเอาไปรถไม่จับเลย นี่มันมดแดง น่ารักว่ะใช้ลูกกล้องเราอ่ะ ลูกกล้องอ่ะเย็นเลย บอลมานี่เดี๋ยวเราค่อยถ่าย เดี๋ยวไปถ่ายรูป ให้ดูเหมือนถ่าย ไม่ได้มดมัน ติดกัน